สวัสดีค่ะป้านันโฟใช้ไม้ไอติมตกแต่งเป็นของใช้ไว้ใส่สิ่งของต่างๆโดยการนำของเก่ามารีไซเคิลทำง่ายๆตามไอเดียของแต่ละคนเลยค่ะ